อาการหลงลืมแบบไหนเสี่ยงสมองเสื่อมหลายคนอาจจะมีอาการหลงลืมในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นเราทานยาไปหรือยังนะระวังของอันนั้นไว้ที่ไหนนะครับนัดหมอไว้วันไหนจำไม่ได้หรือว่าอันนั้นน่ะมันเรียกว่าอะไรนะนึกไม่ออกนะครับอาการแบบไหนล่ะที่เป็นสัญญาณของภาวะก่อนที่จะมีสมองเสื่อมวันนี้ผมจะมาเล่าถึง10สัญญาณที่ต้องให้ความสนใจนะครับผมอยากให้ทุกคนฟังวิดีโอนี้ให้จบนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับมาอยู่กับช่อง CU Memo นะครับช่องความรู้สุขภาพสมองที่จะพูดเรื่องการป้องกันนะครับการตรวจและการรักษากลุ่มโรคที่เกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมนะครับอยู่กับผมนะครับนายแพทย์ธารานะครับแพทย์อายุรกรรมด้านระบบประสาทและสมองวันนี้นะครับผมจะมาคุยในหัวข้อว่าหลงลืมแบบไหนหรืออาการแบบไหนเนี่ยที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะสมองเสื่อมนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหลงลืมหรือว่าอาจจะมีปัญหาความจำในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเราวางของไว้ที่ไหนจำไม่ได้จอดรถไว้ที่ไหนจำไม่ได้หรือว่าเพิ่งไปคุยอะไรกับใครมาก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเราไปคุยอะไรกันไว้นะหรือว่าบางคนจะไปหยิบนู่นจะไปทำนี่นึกไม่ออกต้องกลับไปนั่งคิดใหม่หรือว่าหมอนัดวันไหนจำไม่ได้ใช่ไหมครับก็อาจจะกังวลว่าอาการหลงลืมแบบนี้เป็นอาการเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมแล้วหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึง10อาการนะครับผมที่ผมเอามาจากคำแนะนำของต่างประเทศนะครับผมว่าอาการแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมที่เราต้องให้ความสำคัญว่าถ้ามีอาการแบบนี้มีโอกาสที่จะไม่ใช่การหลงลืมธรรมดาละนะครับอาจจะต้องไปตรวจนะครับกับแพทย์เพื่อให้ดูว่าเป็นอาการเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใครก็ตามนะครับที่มีอาการที่ไม่ได้เข้าข่ายกับ10ข้อนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอาการเป็นมานานนะครับผมไม่หายสักทีแล้วก็รบกวนชีวิตนะครับก็แนะนำว่าให้ไปตรวจด้วยก็ดีนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีอาการนอกเหนือจากที่อยู่ในคำแนะนำนี้หรือว่าบางคนเนี่ยต่อให้เราไม่ได้เป็นโรคแต่ว่าการที่เราได้พบแพทย์เนี่ยเราก็จะได้พูดคุยเรื่องการป้องกันนะครับผมไม่ให้เกิดภาวะสมองเสื่อมซึ่งก็จะเป็นผลดีกับสุขภาพในอนาคตเช่นกันนะครับ แล้วอาการ10ข้อนะครับผมที่เราต้องให้ความสนใจว่าอาจจะเป็นภาวะก่อนที่จะเริ่มมีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมต้องบอกว่าทุกอันเนี่ยอยู่บนสมมุติฐานเดียวกันครับก็คือว่าเมื่ออายุเรามากขึ้นน่ะแน่นอนว่าความคิดความจำเนี่ยเราสามารถถดถอยลงไปตามอายุที่มากขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการถดถอยนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะมากซะจนเกินไปนะครับผม10ข้อเนี้ยคือ10ข้อที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าอันเนี้ย อาจจะมากกว่าการแก่ตัวตามปกติแล้วนะหรือว่าการที่เราอายุมากขึ้นแล้วเริ่มถดถอยตามปกตินะครับผมอันนี้อาจจะมากเกินไปแล้วถ้ามีสัญญาณเหล่านี้อาจจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับโดย5ข้อแรกเนี่ยจะเป็นอาการเกี่ยวกับความจำเป็นหลักนะครับผมแล้วก็5ข้อหลังเนี่ยจะเป็น5ข้อที่เกี่ยวกับอาการอื่นๆว่าถ้ามีอาการหลงลืมร่วมกับอาการกลุ่มนี้ด้วยอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะไม่ใช่อาการหลงลืมแบบธรรมดาแล้วหรือเปล่านะครับมาเริ่มที่5ข้อแรกกันก่อนนะครับ5ข้อแรกที่เกี่ยวกับความจำนะฮะ1ก็คืออาการหลงลืมที่มากซะจนเริ่มส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นปกติแล้วคนเราเนี่ยมีอาการหลงลืมนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตเรามากถูกไหมครับแต่ว่าถ้าอาการหลงลืมนั้นเนี่ยมากซะจนว่าถ้าไม่มีใครช่วยเตือนถ้าไม่มีใครช่วยบอกเขาเนี่ยเขาอาจจะพลาดอาจจะไม่ได้ทำนู่นไม่ได้ทำนี่จนส่งผลกับชีวิตหรือแม้กระทั่งว่าเขาต้องจดไว้ตลอดเลยนะครับถ้าเราไม่ได้จดไม่ได้เขียนอะไรไว้ตลอดเนี่ยแล้วเราไม่เอามาดูเราก็มักจะลืมแล้วก็ทำให้ชีวิตประจำวันเราเนี่ยเป๋หรือว่าเพี้ยนไปจากการที่เราลืมเรื่องพวกนี้นะครับผมก็แปลว่าการลืมพวกนั้นเนี่ยมันมากซะจนเริ่มส่งผลกับชีวิตประจำวันแล้วไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการลืมที่มากนะครับจนต้องเราใส่ใจแล้วว่าอาจจะไม่ใช่การลืมธรรมดานะครับข้อ2นะครับก็คือการลืมที่ไม่สามารถย้อนนึกหรือว่าดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับผมรวมถึงการลืมที่แปลกนะครับการที่ไม่สามารถนึกย้อนได้ง่ายอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติเราหรือว่าคนที่หลงลืมนะครับผมไปวางของแล้วจำไม่ได้ว่าลืมไว้ที่ไหนนะครับไม่ใช่แค่ลืมวางไว้ที่ไหนแต่ว่าลืมด้วยว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างนะครับเราไปจุดไหนต่างๆของบ้านมาบ้างหรือว่าวันนี้ไปแวะที่ไหนตามทางมาบ้างก็ไม่สามารถนึกย้อนได้นะครับผมเพราะว่าการลืมปกติเนี่ยถ้าเราทิ้งเวลาไว้สักวัน2วันเนี่ยบางทีเราก็กลับมานึกได้ว่าตอนนั้นลืมเรื่องนี้แล้วเราก็นึกออกมาได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามันแทบจะนึกออกนึกย้อนนึกดึงข้อมูลออกมาไม่ได้เลยเนี่ยก็แปลว่ามันมีความเสี่ยงที่มากขึ้นนะครับรวมถึงการลืมที่แปลกอย่างเช่นแบบไปวางของในที่ที่ปกติไม่วางแล้วก็ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับผมหรือว่าการลืมว่าของไปอยู่ไหนแล้วดันไปโทษว่ามีคนมาเอาไปหรือเปล่านะครับไปโทษว่าคนนู้นคนนี้เอาไปทั้งๆที่ดูแล้วเนี่ยในบ้านก็น่าจะอยู่กันแค่นี้ไม่น่าจะมีใครมาขโมยหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ยังเชื่อฝังหัวว่าต้องมีคนมาขโมยไปแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นการลืมที่ถือว่าน่าจะผิดปกตินะครับ
การลืมอย่างที่3คือการลืมที่เกิดในอายุที่มากนะครับผมก็คืออายุมากกว่า60ปีขึ้นไปแล้วก็การลืมนั้นน่ะเป็นค่อนข้างรวดเร็วนะครับถดถอยลงอย่างรวดเร็วนะครับอย่างเช่นการลืมปกติเนี่ยมันก็ถ้าเป็นลืมตามอายุมันก็ต้องใช้เวลาหลายปีอะครับผมบางทีก็เกิน5ปีด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าการลืมนั้นเป็นในช่วงเร็วๆนี้และทรุดลงอย่างรวดเร็วนะครับถดถอยลงอย่างรวดเร็วอาจจะต้องให้ความสนใจโดยเฉพาะในคนที่อายุมากนะครับผมว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของความผิดปกติในสมองหรือเปล่านะครับข้อที่4ก็คือว่าการลืมหรือว่าความรู้คิดศักยภาพในการคิดความจำของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นถ้าอายุ60-70เทียบกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน60-70เพื่อนๆยังทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้อยู่เลยแต่ว่าคนที่หลงลืมนะครับหรือว่าตัวเราหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ไม่เท่าเพื่อนอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆทำได้หมดเลยต้องดูด้วยครับว่าเป็นหลายๆคนนะไม่ใช่เรามีเพื่อนคน2คนแล้วเขาอาจจะความจำค่อนข้างดีนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเราผิดปกติหรือเปล่านะครับก็ต้องดูกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเพื่อดูว่าเราดูตกกลุ่มไม่เท่ากับเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกันจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าอันเนี้ยน่าจะมีศักยภาพหรือว่าการหลงลืมที่มากกว่าคนในรุ่นราวคราวเดียวกันจริงๆนะครับแล้วก็ข้อที่5ก็คืออาการหลงลืมนะครับผมหรือว่าการรู้คิดที่เสื่อมถอยลงจนกระทั่งคนรอบตัวสังเกตหรือว่าทักนะครับอย่างเช่นคนในครอบครัวเพื่อนๆทักว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมความจำดูไม่ค่อยดีนะเป็นอะไรหรือเปล่าแปลว่าถ้าเกิดสมมุติอาการเด่นชัดจนมีคนทักเนี่ยก็อาจจะต้องให้ความสนใจนิดนึงแล้วว่าแปลว่าการถดถอยนั้นอาจจะชัดเจนจริงๆนะครับเมื่อกี้จบไปแล้ว5ข้อนะครับต่อไปอาการข้อ6-10เนี่ยจะเป็นอาการที่เป็นอาการอื่นๆนะครับว่าถ้าเกิดมีอาการหลงลืมร่วมกับอาการเหล่านี้เนี่ยอาการหลงลืมนั้นอาจจะไม่ใช่แค่อาการหลงลืมตามอายุธรรมดานะครับข้อ6ก็คือว่าถ้ามีอาการเรื่องเกี่ยวกับการจัดการชีวิตทักษะต่างๆเนี่ยที่ด้อยลงไปเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่การหลงลืมธรรมดาแล้วนะครับอย่างเช่นอะไรทักษะการจัดการชีวิตหรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าผู้ที่หลงลืมเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารประจำนะครับแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งหรือว่าหลังๆเนี่ยเริ่มทำอาหารรสชาติเปลี่ยนไม่รู้เขาลืมไม่ใส่เครื่องปรุงหรือว่าขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะครับก็แปลว่าการทำงานซับซ้อนต่างๆเนี่ยเริ่มถูกกระทบเริ่มมีผลแล้วนะครับหรือว่าไม่สามารถจัดการการเงินได้เหมือนเดิมไม่สามารถจ่ายบิลตรงรอบได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรื่องการเงินการตัดสินใจการคำนวณเรื่องตัวเลขต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถในการคิดคำนวณที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยมักจะเป็นอาการอย่างต้นๆได้นะครับที่จะเริ่มมีการเสียนะครับผมแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดสมมุติเขาเคยขับรถไปที่ประจำที่1ครับแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยไม่สามารถขับรถไปให้ถูกไปให้ไปได้อย่างราบรื่นอย่างที่เคยทำเนี่ยก็อาจจะเริ่มเป็นสัญญาณนะครับว่าเขาอาจจะไม่สามารถจัดการกับทักษะที่เคยทำได้ดีได้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงถ้าเกิดสมมุติเขาดูแลตัวเองได้ไม่ดีเหมือนเดิมอย่างเช่นเดิมเป็นคนแบบรักสะอาดทำความสะอาดร่างกายจัดการแต่งหน้าทำผมตัวเองได้ดีแต่ว่าหลังๆดูเบื่อเหมือนไม่สะอาดหรือว่าทำได้ไม่ดีเท่าเดิมนะครับก็อาจจะต้องตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่าแบบนี้ไม่น่าใช่การลืมธรรมดาแล้วแต่ว่าน่าจะมีการกระทบกับทักษะการจัดการหรือว่าทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันไปด้วยนะครับข้อ7นะครับก็คือเรื่องของการสับสนวันเวลาสถานที่อย่างเช่นถ้าเรามีปฏิทินให้เขาดูตลอดเราคอยบอกเขาตลอดว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับเทศกาลไหนผ่านไปหรือยังนะครับผมแต่ดูเขายังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าตอนนี้ตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางคืนตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับวันนี้เท่าไหร่เดือนอะไรเขาดูบอกไม่ได้เทศกาลไหนผ่านไปหรือยังไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็นสัญญาณว่าเขามีการสับสนเรื่องของวันเวลานะครับรวมถึงถ้าเขาสับสนเรื่องของสถานที่ด้วยอย่างเช่นตอนนี้อยู่บ้านปัจจุบันแต่ยังคิดว่าเขายังอยู่บ้านเก่าอยู่บ้านญาตินะครับคิดว่าเป็นที่อื่นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาการสับสนวันเวลาสถานที่เนี่ยก็จะเป็นอาการที่เป็นสัญญาณว่าสิ่งนี้ไม่ใช่การหลงลืมทั่วๆไปนะครับข้อ8นะครับก็คือถ้าคนที่เรารักเนี่ยมีเรื่องของอาการทางการมองเห็นทางที่ตรวจตาแล้วเรื่องของตาเนี่ยดูปกติทุกอย่างนะครับสิ่งนี้อาจจะเป็นอาการของการฝ่อของสมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นการที่เขาไม่สามารถกะระยะนะครับความตื้นลึกหนาบางได้ตามปกตินะครับการกะระยะตื้นลึกนะครับใกล้ไกลอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้อาจจะทำให้มีอาการอย่างเช่นถอยรถเข้าซองแล้วชนมีอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขากะระยะไม่ถูกนะครับผมหรือว่าเวลาเขาขับรถเนี่ยเขาอาจจะเฉี่ยวชนได้ง่ายมากขึ้นนะครับมีอุบัติเหตุซ้ำๆในการเฉี่ยวชนเหมือนเขากะระยะผิดพลาดนะครับรวมถึงการที่เขาไม่สามารถหาของได้เจอทั้งที่ของนั้นเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงหน้านะครับเหมือนกับทำไมตาเขาไม่ดีหรือเปล่าแต่ทั้งที่พอไปตรวจตาแล้วตาปกตินะครับ
สิ่งนี้อาจจะเป็นอาการสัญญาณว่าสมองส่วนที่รับภาพเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็ต้องเฝ้าระวังไว้ด้วยข้อ9นะครับก็คือการที่เริ่มตีตัวออกห่างจากสังคมนะครับผมซึ่งสาเหตุเนี่ยบางทีเกิดจากการที่เขาไม่สามารถตามการสนทนาในกลุ่มได้ทันนะครับคนอื่นพูดอะไรเริ่มไม่สามารถประมวลผลรับรู้และเข้าใจได้ดีเท่าเดิมนะครับทำให้เขารู้สึกแปลกแยกแล้วก็อยากออกมาจากกลุ่มจากสังคมที่เขาเคยอยู่นะครับทำให้แยกตัวไม่เข้าหาสังคมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าความรู้คิดเขาไม่ดีเท่าเดิมหรือเปล่าเลยถึงต้องแยกตัวออกมาจากกลุ่มนะครับข้อ10นะครับก็คือการที่พฤติกรรมอารมณ์บุคลิกนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับจากที่เขาเคยเป็นอย่างเช่นถ้าสมมุติในอดีตเขาเคยเป็นคนใจเย็นมากมาตอนนี้กลายเป็นคนใจร้อนนะครับผมหงุดหงิดง่ายอาละวาดโวยวายนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณว่าการทำงานของสมองในการควบคุมเกี่ยวกับอารมณ์เขาอาจจะทำงานผิดปกติไปหรือเปล่านะครับรวมถึงว่าถ้าเขามีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นปกติไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ทำไมชอบทำพฤติกรรมที่ดูไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ดูไม่ได้มีเหตุผลที่เพียงพอที่จะทำนะครับก็อาจจะต้องเป็นสัญญาณที่เฝ้าระวังว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่อาการหลงลืมทั่วไปละเพราะว่ามีเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยนะครับและนี่นะครับคือ10อาการนะครับที่ควรเฝ้าระวังถ้าเราหรือว่าคนที่เรารักนะครับมีอาการหลงลืมและมีอาการดังกล่าวนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่ได้มีอาการแบบนี้นะครับแต่อย่างที่แจ้งไปว่าถ้าเกิดสมมุติอาการเป็นเยอะเป็นมานานแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันหรือว่าทำให้เรากังวลเนี่ยก็สามารถมาตรวจกับทางแพทย์เฉพาะทางได้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้หาสาเหตุและอาจจะแก้ไขสาเหตุนั้นได้นะครับผมสำหรับช่องของเรานะครับผมถ้าใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับก็สามารถกด subscribe นะครับผมเพื่อติดตามนะครับผมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้เกี่ยวกับการป้องกันการดูแลการรักษาภาวะที่เกี่ยวกับโรคสมองเสื่อมได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้เราก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ